함께 인사하겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 우리 주위에 있는 분들하고도 이렇게 반갑게 인사 나눠보겠습니다. แล้วเราก็มาทักทายคนรอบข้างด้วยรอยยิ้มสดใสนะคะ 네, 안녕하세요. 사디캅. 사디캅. 우리 함께 기도함으로 하나님 말씀 듣도록 하겠습니다. เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐานต่อพระเจ้าและฟังพระชนะของพระองค์กันค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하시고 인간의 역사를 다스려 가시는 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวงและทรงปกครองประวัติศาสตร์ของมนุษย์ 죄 많은 저희들을 고아와 같이 버려두지 아니하시고 예수님 십자가의 그 크신 사랑으로 저희를 구원하여 주시고 자녀 삼아 주신 그 놀라우신 사랑을 인하여 감사드립니다. พระองค์ไม่ได้ทิ้งเราไว้เหมือนเด็กกำพร้าแต่พระองค์ทรงประทานความรอดให้แก่เราด้วยพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนรับเราเป็นบุตรของพระเจ้า 예수님의 피로 구원받은 우리 형제 자매님들 오늘 하나님의 말씀 앞에 한자리에 모였습니다. พี่น้องทั้งหลายที่ได้รับความรอดโดยพระโลหิตของพระองค์ได้มารวมตัวอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าแล้ว 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시옵소서. พระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจของมนุษย์แต่ละคนขอพระเจ้าทรงมอบพระวจนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของแต่ละคนด้วยเถิด 하나님의 말씀을 통해서 저희를 보호하여 주시고 인도하여 주시고 또한 잘하도록 도와주시옵소서. ผ่านพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์ทรงให้เราเติบโตขึ้นด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘. 우리 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ 야고보서 3장 2절 말씀입니다. ยากอบบทที่3ข้อที่2ค่ะ 야고보서 3장 2절부터 10절까지의 말씀을요. 제가 한 구절 읽고 우리 형제 자매님들이 한 구절 읽고 그리고 10절은 같이 읽도록 하겠습니다. ยากอบบทที่3ข้อที่2ถึงข้อที่10ค่ะเราจะเริ่มอ่านโดยอาจารย์ก่อนแล้วพี่น้องเริ่มอ่านต่อไปจนถึงข้อที่10นะคะเราจะอ่านพร้อมกันข้อ10ค่อยอ่านพร้อมกันค่ะเพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคน 말에 실수가 없는 자면 곧 ถ้าใคร 온전한 ไม่เคย 사람이라 ทำผิดทางคำพูด คนนั้นก็เป็นคนดีพร้อมและสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วยหรือดูเรือซิแม้ว่ามันจะใหญ่และถูกพัดให้เล่นไปด้วยลมแรงเรือเหล่านั้นก็ยังถูกบังคับด้วยหางเสือเล็กๆไปในทิศทางที่นายท้ายต้องการจะให้ไปและลิ้นนั้นเป็นไฟลิ้นเป็นโรคชั่วร้ายที่ตั้งอยู่ท่ามกลางอวัยวะต่างๆของเรา มันทำให้ทั้งกายเป็นมลทินและเผาผลาญวงจรของชีวิตและตัวมันเองก็ถูกเผาผลาญโดยไฟนรกแต่ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำให้เชื่องได้ ลิ้นเป็นสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ไม่สุขและเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตาย함께 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะคำสรรเสริญและคำแช่งด่าออกมาจากปากเดียวกันพี่น้องของข้าพเจ้าอย่าให้เป็นอย่างนั้น 우리는 지난 시간부터 거듭난 그리스도인의 언어 생활에 대해서 함께 말씀을 나누고 있습니다. ตั้งแต่ครั้งที่ผ่านมานะคะเราก็ได้ร่วมกันแบ่งปันพระวจนะเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดในชีวิตของคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ค่ะ 이 말은 큰 능력을 가지고 있습니다. คำพูดนะคะมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ค่ะ 하나님께서는 말씀으로 천하 만물을 온 세상을 창조하셨습니다. พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและโลกทั้งใบด้วยพระวจนะหรือก็คือด้วยคำพูดของพระองค์ค่ะ 말씀으로 빛을 만드시고 바다와 땅을 만드셨습니다.
พระองค์ทรงสร้างแสงสว่างด้วยพระวจนะ และทรงสร้างทะเลกับแผ่นดินด้วยพระวจนะเช่นกันค่ะ 예수님께서는 말씀으로 병든 자를 고치시고 말씀으로 귀신을 쫓으시고 말씀으로 바다와 풍랑을 잠잠케 하셨습니다. พระเยซูนะคะทรงรักษาคนป่วยด้วยพระวจนะ ทรงขับไล่ผีร้ายด้วยพระวจนะ ทรงสั่งลมและคลื่นให้สงบด้วยพระวจนะค่ะ 죽은 나사로를 말씀으로 살리셨죠. และทรงทำให้ลาซารัสฟื้นขึ้นจากความตายด้วยพระวจนะของพระองค์เช่นกันค่ะ 하나님과 예수님께서는 말씀으로 이 모든 것을 이 모든 일을 하셨습니다. พระเจ้าและพระเยซูทรงกระทำทุกสิ่งเหล่านี้ด้วยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 더 놀라운 것은요. 우리가 받은 구원도 이 말씀을 통해서 받았다는 것입니다. และสิ่งที่น่าสัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นก็คือ ความรอดที่เราได้รับก็ได้รับมาด้วยพระวจนะเช่นเดียวกันค่ะ 그러니까 구원받은 우리들 성령으로 인침을 받은 우리도요. 우리 그리스도인도 무슨 말을 하느냐 이것이요. 굉장히 중요한 것입니다. ดังนั้นพวกเราที่ได้รับความรอดแล้วผู้ที่ถูกประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คำพูดที่เราเลือกพูดออกมาก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากค่ะ 죽고 사는 것이 혀의 권세에 달렸다 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นค่ะ 이 혀의 효과가요. 엄청난 것입니다. ผลที่เกิดจากลิ้นนะคะ มีอำนาจมากค่ะ 혀를 통해서 발설되는 말이요. 그 마음을 반영하는 것으로 사람을 죽이기까지 결정할 수 있는 것입니다. คำพูดที่ออกมาทางลิ้นสะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ในใจและสามารถชี้ชะตาชีวิตหรือความตายของคนคนหนึ่งได้เลยค่ะ 혹은 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와 지혜로운 자의 혀는 양약 같으니라. คำพูดพร่อยๆเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของคนมีปัญญานำการรักษามาให้ 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와 이 함부로 말한다는 것은요. 아무 생각 없이 충동적으로 말하는 것을 나타내는 거죠. คำพูดพร่อยๆเหมือนดาบแทงคำว่าคำพูดพร่อยๆนะคะหมายถึงการพูดออกไปอย่างหุนหันพลันเล่นโดยไม่ผ่านการไต่ตองอะไรก่อนค่ะ 여러분 칼에 찔린다는 것은요. 이 너무나 무섭고 그리고 아픈 일이에요. เพื่อนคะการถูกแทงด้วยดาบหรือว่ามีดเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและน่ากลัวอย่างมากค่ะ 이 생각 없이 뱉은 말, 분별 없이 뱉은 말이요. 누군가에게는 찌르는 칼이 되어서 이 치명적인 상처, 그 아픔을 입힌다는 겁니다. คำพูดที่หลุดออกมาโดยไม่คิดคำพูดที่ขาดการไต่ตอง สามารถกลายเป็นมีดที่ไปแทงผู้อื่น และสร้างบาดแผลร้ายแรงให้กับเขาได้ค่ะ 그런데 이 지혜로운 자의 혀는 양약 같다고 했습니다. แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่าลิ้นของคนมีปัญญานำการรักษามาให้ค่ะ 이 치료하는 약이 된다는 거예요. คือเป็นยาที่ช่วยรักษาค่ะ 이 지혜로운 자의 혀는 위로와 격려를 통해서 이 사람의 마음을 위로하고 또 새로운 힘을 복돋우게 해주는 겁니다. คำพูดของคนมีปัญญานะคะ สามารถเยียวยาบาดแผลที่เกิดจากคำพูดที่ขาดการไต่ตอง และมอบการปลอบโยนกำลังใจ เพื่อเพิ่มพลังใหม่ให้กับผู้คนได้ค่ะ 여러분 기억하십시오. ทุกคนจดจำไว้นะคะ 말은 칼이 되기도 하고 말은 양약, 좋은 약이 되기도 하는 것입니다. คำพูดนะคะสามารถเป็นได้ทั้งดาบและเป็นได้ทั้งยารักษาค่ะ 또 이 성경은 말씀하십니다. และพระคัมภีร์กล่าวไว้ค่ะว่า 이와 같이 혀도 작은 지체로 돼 큰 것을 자랑하도다 하였습니다. พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าลิ้นก็เช่นเดียวกัน เป็นอวัยวะเล็กๆ แต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โตค่ะ 네, 여러분 혀는 작지만 이 큰 일을 하는 겁니다. ลิ้นนะคะเป็นอวัยวะเล็กๆ แต่สามารถคุยอวดในเรื่องใหญ่โตได้ค่ะ 여러분 인생이라는 배, 이 배가 어디로 흘러갈지 결정하는 것은요. 이 환경이라는 광풍이 아닙니다. ทุกคนคะสิ่งที่กำหนดว่าเรือแห่งชีวิตของเรานะคะ จะล่องไปทางไหนไม่ใช่พายุรุนแรงที่เรียกว่าสภาพแวดล้อมค่ะ 입속에 있는 작은 혀, 그 작은 키가 인생의 항로를 결정하고 있는 것입니다. แต่คือหางเสือที่อยู่ในปากของพวกท่านนั่นก็คือลิ้นซึ่งกำลังกำหนดทิศทางชีวิตของเราอยู่ค่ะ 이 말은요 곧 마음이자 믿음이기 때문이죠. เพราะว่าคำพูดนะคะสะท้อนถึงจิตใจและความเชื่อของเราใช่ไหมคะ 사람은 마음에 가득한 것을요 입으로 말합니다.
ในใจนะคะเรามีอะไรอยู่นะคะ มันก็จะออกมาทางคำพูดค่ะ 입으로 나오는 것이 자기 마음이라는 거예요. เราพูดอะไรออกมานะคะ มันก็คือสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราค่ะ 이 사람 마음에 그 그릇에 불신과 원망이 가득하면 그 입에서 죽이는 말이 나오는 겁니다. 사람의 마음에요. 그 그릇에 불신과 원망이 가득하면 그 입술에서 죽이는 말이 나와요. ถ้าภาชนะที่เรียกว่าหัวใจของเราเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและการพร่ำบ่นนะคะคำพูดที่ออกจากปากก็จะเป็นคำที่ทำลายผู้อื่นค่ะ 마음에 은혜로 가득하면 살리는 말이 나오는 겁니다. แต่ถ้าหัวใจของเราเต็มไปด้วยพระคุณคำพูดที่ออกมาก็จะเป็นคำที่ให้ชีวิตค่ะ 그러니까요. 내 입에서 나오는 말, 그 말은 곧 나의 마음이자 나의 믿음인 것입니다. สุดท้ายแล้วคำพูดนะคะก็คือสิ่งที่สะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ในใจเราและเป็นความเชื่อของเราค่ะ 이 진정한 믿음, 그 믿음도 이 마음속에만 머물지 않고 입술로 나와서 입술의 고백으로 증명이 됩니다. และความเชื่อที่แท้จริงนะคะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในใจ แต่จะต้องพิสูจน์ออกมาผ่านคำพูดจากริมฝีปากของเราเสมอค่ะ 또 바울은요. 우리가 믿었으므로 또한 말하노라라고 말씀하셨습니다. นอกจากนี้อัครทูตเปาโลยังได้อ้างอิงพระธรรมสดุดีและกล่าวว่าข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด 그러니까 우리가 내뱉고 있는 그 말이요. 곧 나의 마음이자 나의 믿음이다. 그 뜻입니다. กล่าวก็คือคำพูดสะท้อนถึงจิตใจและความเชื่อของบุคคลคนนั้นค่ะ 그래서 우리 그리스도인들은 어떤 말을 해야 될까요? แล้วสำหรับคริสเตียนเรานะคะจะต้องใช้คำพูดแบบไหนเป็นหลักคะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 믿음의 말, คำพูดแห่งความเชื่อ 칭찬의 말, คำพูดแห่งการชื่นชม 감사의 말, คำพูดแห่งการขอบคุณ 존중의 말. คำพูดที่ให้เกียรติ 이 네 개 말 중에서요. 우린 지난 시간에 믿음의 말에 대해서 함께 배웠습니다. ใน4ประการนี้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับคำพูดแห่งความเชื่อกันไปค่ะ 우리 그리스도인들도요. 살아가다 보면 어려운 일, 어려운 환경을 만날 수 있습니다. พวกเราคริสเตียนนะคะ เมื่อเราใช้ชีวิตไปเราอาจต้องพบกับสภาพแวดล้อมสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะ 우리 그리스도인들은요. 내 눈에 보이는 문제만 중개하는 그런 중개하는 사람이 되어야 되는 것이 아니고 나의 뒤에 계시는 나와 함께 계시는 하나님을 선포하는 사람이 되어야 됩니다. คริสเตียนนะคะไม่ใช่คนที่เอาแต่ถ่ายทอดปัญหาและสถานการณ์ที่ตาเห็นอยู่ตรงหน้าเท่านั้น แต่เป็นคนที่ต้องประกาศพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่เบื้องหลังของเราค่ะ 이 믿음을 선포하는 사람은요. 눈앞에 보이는 그 상황보다도 그 상황을 다스리시고 계시는 하나님, 그 하나님을 먼저 말하게 되는 겁니다. แต่คนที่ประกาศความเชื่อนะคะ จะไม่พูดถึงสถานการณ์ตรงหน้าก่อน เขาจะพูดถึงพระเจ้าผู้ทรงควบคุมและดูแลสถานการณ์นั้นเป็นอันดับแรกค่ะ 여러분, 임마누엘, 임마누엘. 하나님은요. 구원받은 우리와 항상 함께 계시는 것입니다. ทุกคนคะพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าอิมมานูเอลทรงสถิตอยู่กับเราคริสเตียนในทุกสถานการณ์และทุกเวลาค่ะ 이 믿음이 없을 때는요. 그냥 상황만 중개하는 보이는 대로 말하는 그런 자가 되지만 이 참으로 그리스도인은 믿는 대로 하나님을 선포하는 그런 사람이 되어야 되겠습니다. ก็คือถ้าไม่มีความเชื่อนะคะก็จะพูดถึงแต่สิ่งที่ตาเห็นแต่คริสเตียนนะคะควรเป็นคนที่ประกาศพระเจ้าตามสิ่งที่เชื่อค่ะ 이 그리스도인들이 두 번째로 이렇게 사용해야 될 말은요. 바로 칭찬의 말입니다. และคำพูดที่สองที่คริสเตียนควรจะใช้นะคะก็คือคำพูดแห่งการชื่นชมหรือการให้กำลังใจนั่นเองค่ะ 세상은 비판과 정죄로 가득합니다. โลกนี้นะคะเต็มไปด้วยคำพูดของการวิพากษ์วิจารณ์และการกล่าวโทษกันค่ะ 그런데 하나님의 나라의 언어는요. 이 세워주고 격려하는 그런 언어가 되어야 됩니다. แต่ถ้อยคำของอาณาจักรพระเจ้าคือการเสริมสร้างและให้กำลังใจค่ะ 잠언 27장 21절입니다. สุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 21 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ เบ้าหล่อมีไว้สำหรับเงิน และเตาถลุงสำหรับทองคำส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้โดยคำยกย่องที่เขาได้รับ 도가니로 은을 풀모로 금을 칭찬으로 사람을 실현하느니라. 세상엔요.
이 100% 은으로 되어 있는 100%로 은으로 되어 있는 그런 것이 이 세상에 존재할까요? ทุกคนคะในโลกนี้อะค่ะมีสิ่งใดบ้างในธรรมชาติที่เป็นแร่เงินแท้ 100% มีไหมคะ 보셨어요? 은으로 되어 있는 100% 은으로 되어 있는 광석, 은으로 되어 있는 돌 보신 적 있으십니까? เคยเห็นไหมคะแร่เงินที่เป็นแร่เงินแท้ 100% 이 불순물하고요, 은하고 섞여 있을 겁니다. แร่เงินนะคะย่อมปะปนอยู่กับสิ่งเจือปนต่างๆค่ะ 그런데 이것이요, 이 도가니를 통과할 때 순수한 은이 쫙 하고 나오는 거예요. แต่เมื่อผ่านเบ้าหลอมแล้วสิ่งที่ออกมาก็จะเหลือเพียงเงินบริสุทธิ์ล้วนๆเท่านั้นค่ะ 은은 뜨거운 도가니 속에 들어갈 때 순수한 은이 되는 것입니다. เมื่อแร่เงินถูกนำเข้าไปในเบ้าหลอมที่ร้อนจัดสิ่งเจือปนก็จะถูกกำจัดออกไป และแร่เงินนั้นก็จะกลายเป็นเงินบริสุทธิ์ค่ะ 금은 어떻습니까? แล้วทองคำล่ะคะ 이 세상에 금 100%인 것이 이 존재하나요? ในธรรมชาติอะค่ะมีทองคำแท้อยู่ไหมคะ 이 금이 뜨거운 풀물을 지나갈 때 순수한 금이 쫙 하고 나오는 겁니다. ทองคำเองก็ต้องผ่านการหลอมในเตาไฟที่ร้อนจัดจึงจะกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ค่ะ 여러분 그럼 사람은 어떨까요? และสำหรับมนุษย์ล่ะคะ 이 사람은 100% 장점만 있는 사람이 있을까요? มีมนุษย์คนใดที่มีแต่ข้อดี 100% ไหมคะ 네, 없습니다. ไม่มีเลยค่ะ 세상에 그런 사람은 없어요. ในโลกนี้ไม่มีคนแบบนั้นค่ะ 그러면 장점이 많은 사람이 되게 하려면 어떻게 해야 될까요? แต่ถ้าจะให้คนเราเนี่ยค่ะมีข้อดีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะจะต้องทำอย่างไรคะ 문제입니다. จะถามคำถามนะคะ 1번 ข้อ 도가니 1 ใส่เข้าไปในเบ้าหลอมค่ะ 두 번째 2번 풀무 อย่างที่ 2 ให้ใส่คนเข้าไปในเตาไฟค่ะ 어디다가 넣어야 돼요? คนเราจะต้องใส่เข้าไปที่ไหนถึงจะบริสุทธิ์คะ 우리가 함께 읽은 말씀에 그 답이 나오죠? มีคำตอบอยู่ในพระวจนะที่เราเพิ่งอ่านกันไปค่ะ 이 성경은 사람을 칭찬에 넣을 때 장점 많은 사람이 된다고 말씀하십니다. ส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้โดยคำยกย่องที่เขาได้รับค่ะ 이 사람이 지적받을 때 변하는 것이 아니고요. 칭찬받을 때 그 가치가 빛을 발하고 변하기 시작한다는 겁니다. มนุษย์นะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะถูกตำหนิแต่เมื่อข้อดีของตนได้รับการยอมรับและคำชมเชยคุณค่าในตัวเขาจะเริ่มเปล่งประกายและการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ 이 심리학에서도요. 이 하나님의 말씀, 이 말씀이 맞다는 것이 심리학적으로도 밝혀졌습니다. ในทางจิตวิทยานะคะก็มีคำว่าผลของความคาดหวังเชิงบวกอยู่ด้วยค่ะ 그 효과를요. 피그말리온 효과라고 합니다. เรียกว่าพิกมาเลียนเอฟเฟกต์ค่ะ 이 칭찬과 기대를 받을 때 실제로 그 능력이 향상되는 현상입니다. ซึ่งหมายถึงปรากฏการณ์ที่ว่าเมื่อคนเราได้รับคำชมและความคาดหวังความสามารถก็จะพัฒนาขึ้นได้จริงๆค่ะ 이 반대로 스티그마 효과라는 것이 있습니다. ในทางกลับกันนะคะก็มีสิ่งที่เรียกว่าผลสติกมาหรือก็คือผลของการตรีตาค่ะ 이 불량 학생을요 계속 지적하잖아요. คือมีเด็กนักเรียนนะคะคอยแต่ได้รับคำตำหนิอยู่ซ้ำๆค่ะ 넌 구제 불능이야. เธอมันเกินเยียวยาแล้วนะ 너는 안 돼. 너는 할 수가 없어. เธอยังไงก็ทำไม่ได้หรอก 나쁜 녀석, คนนิสัยไม่ดี 거짓말쟁이 คนโกหก 이렇게 말하면요 그 불량 학생이 더 불량 학생이 되는 거예요. ยิ่งคอยตำหนิตอกย้ำอยู่แบบนี้นะคะ สุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นเด็กเกเรมากขึ้นจริงๆค่ะ 그렇게 말하면 뭐라 그래요? พอพูดไม่ดีใส่เขาเขาจะเป็นยังไงคะ 이제 삐뚤어질 테다. ทีนี้แหละฉันจะไล่ให้ดู 진짜 나쁜 녀석이 뭔지 보여주마. จะแสดงให้ดูว่าตัวร้ายที่แท้จริงเป็นยังไง 이런 것을요 한국 EBS 다큐멘터리 학교란 무엇인가에서 이런 것을요 실험했습니다. มีสารคดี EBS เรื่องโรงเรียนคืออะไรที่เกาหลีทำเอาไว้ค่ะ 한국 학생들을 대상으로요 한번 이 실험을 해봤습니다. ได้ทำการทดลองกับเด็กนักเรียนเกาหลีค่ะ 이 실험 방법은 동일한 지능을 가지고 있는 두 그룹으로 아이들을 두 그룹으로 나누어서 A 그룹에는
아, 정말 노력을 열심히 했구나. 아, 정말 열심히 하는구나. 이렇게 이 칭찬과 인정의 말을 해주고 두 번째 그룹 B그룹한테는 이거밖에 못했어? 야, 하나씩이나 틀렸냐? 다른 애들은 다 맞았는데 이런 식으로요. 이 부정적인 지적을 받게 했습니다. วิธีการทดลองนะคะก็คือนำเด็กที่มีระดับสติปัญญาใกล้เคียงกันมาแบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะโดยกลุ่ม A จะได้รับคำพูดที่เป็นการยอมรับและคำชมเชยเช่นพยายามได้ดีมากแล้วนะส่วนกลุ่ม B นะคะนักเรียนจะได้รับคำตำหนิในเชิงลบเช่นทำได้แค่นี้เองหรอหรือตั้งใจทำให้ดีกว่านี้หน่อยสิ 이 지적을 받으면은요. 아, 더 잘하는 게 아니고 지적을 듣는 순간 뇌는 사고 모드에서 살아남으려는 생존 모드로 바뀌게 됩니다. เมื่อได้ยินคำตำหนินะคะสมองส่วนที่ควบคุมความกลัวและความวิตกกังวลนะคะจะถูกกระตุ้นให้ทำงานค่ะ 그래서 머리가 멍해지고요. 실제 그 기능을 발휘하지 못하게 된답니다. ซึ่งจะทำให้สมองนะคะรู้สึกมึนงงแล้วก็เกิดภาวะทำให้สมองส่วนหน้าหยุดทำงานชั่วคราวค่ะ 방어하고 회피하려고 하는 거예요. ก็คือจะเริ่มเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดหรือก็คือป้องกันหรือว่าหลีกเลี่ยงค่ะ 그래서 이렇게 지적받은 아이들은 원래 했던 것보다 오히려 20% 혹은 30% 자기가 가지고 있던 그 실력보다 오히려 저하되는 것이 확인이 됐습니다. ผลสุดท้ายนะคะเด็กที่ถูกตีตาว่ากล่าวนะคะไม่ได้รับคำชื่นชมระดับความสำเร็จจึงลดลงจากเดิมมากกว่า 20-30% ค่ะ 그리고 이 칭찬의 말을 들었던 아이들은요 오히려 20-30%더 실력이 높아졌습니다. ส่วนคนที่ได้รับความชื่นชมนะคะความสามารถนะคะเพิ่มขึ้นมากกว่า 50% ค่ะ 그런데 그 칭찬은 그냥 아 예쁘다 똑똑하구나 IQ가 높구나 이런 칭찬이 아니고 노력 그 노력에 대한 칭찬을 해줘야 되는 겁니다. แต่ว่าคำชื่นชมนะคะไม่ได้ชื่นชมจากรูปลักษณ์ภายนอกว่าฉลาดจังเลยขยันจังเลยแต่ให้ชื่นชมเกี่ยวกับการที่เด็กพยายามค่ะ 아, 넌 참 키가 크구나. ไม่ใช่ชมว่าเธอสูงจังเลย 그건 노력한 게 아니죠? มันไม่ใช่ความพยายามใช่ไหมคะ 너는 IQ가 참 높구나. เธอ IQ สูงจังเลย 이런 것보다 너는 참 열심히 노력했구나. 이렇게 그 과정을 칭찬해 주는 것이 필요합니다. มากกว่าชมแบบนั้นนะคะให้เราชมว่าสิ่งที่เธอพยายามมาเนี่ยเธอทำได้ดีมากเลย 이 격려의 말을 들은 아이들, 그 노력, 그 과정에 칭찬을 들은 아이들은요, 어려운 문제 앞에도 당황하지 않았습니다. ก็คือเด็กๆที่ได้รับคำพูดที่ให้กำลังใจในการพยายามนะคะเมื่อเผชิญกับปัญหาที่ยากก็ไม่ตื่นตระหนกค่ะ 그 아이들은 아, 조금 더 노력하면 풀 수 있을 거야 하고 그 도전을 오히려 즐겼습니다. เด็กที่ได้รับคำชื่นชมนะคะพวกเขาจะพูดกับตัวเองว่าถ้าพยายามอีกนิดก็น่าจะทำได้ 그런데 넌 참 똑똑하구나 이렇게 IQ를 칭찬받은 아이들은 혹시 내가 이걸 못 풀면 내가 똑똑한 것이 부정되는 것 같아서 오히려 두려워하고 부담스럽고 포기하고 싶어 한 겁니다. ส่วนคนที่ถูกชมว่าฉลาดจังเลยนะคะพอแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาไม่ได้เนี่ยก็จะคิดว่าตัวเองคงจะไม่ได้ฉลาดแบบที่คนอื่นชมแล้วก็อยากจะยอมแพ้ค่ะ 그리고 이것밖에 못했냐라고 이 지적받는 아이들은요, 아 나는 진짜 무능하구나 이렇게 생각이 되니까 오히려 그 실력보다 더 못한 결과가 나온 거예요. ส่วนเด็กๆที่ได้รับคำตำหนิที่มองแต่ผลลัพธ์นะคะเช่นทำได้แค่นี้เองเหรอจะมองความล้มเหลวว่าเป็นความไร้สามารถของตัวเองทำให้สมองหดตัวและปิดกั้นการเรียนรู้ไม่กล้าพยายามต่อค่ะ 그러니까 그 결과, 그 노력을 격려받고 칭찬받은 아이하고 그 다음에 이거밖에 못했어? 이렇게 지적받은 아이하고는요, 그 성취도가 50% 이상이 차이가 나게 된 거예요. ผลที่ตามมานะคะก็คือระดับความสำเร็จของทั้งสองกลุ่มนะคะแตกต่างกันมากถึง 50% เลยค่ะ 여러분 이 실험에서도 확인된 것처럼요, 칭찬의 말, 즉 과정에 대해서 응원을 받고 칭찬받은 그 아이들은요, 이 지적받은 아이들보다 훨씬 높은 성취를 이루어낸 것입니다. จากการทดลองนะคะเห็นได้ชัดว่าเด็กที่ได้รับคำชมและกำลังใจในกระบวนการพยายามจะทำผลงานได้ดีกว่ามากเมื่อเทียบกับเด็กที่ได้รับคำตำหนิค่ะ
에베소서 4장 29절 말씀입니다. เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 29 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆ ที่เสริมสร้าง และที่เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน 무릇 더러운 말은 너희 입 밖에도 내지 말고 오직 덕을 세우는데 소용되는 대로 선한 말을 하여 듣는 자들에게 은혜를 끼치게 하라. 우리가요, 무릇 더러운 말은 입 밖에도 내지 않으려고 해야 됩니다. พวกเรานะคะ อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของเราทั้งหลายค่ะ 그리고 선한 말, 바로 덕을 세우는 말, 듣는 사람들에게 하나님의 은혜를 공급하는 그런 통로가 되는 겁니다. 칭찬의 말이 그렇죠? แต่เรานะคะจงกล่าวคำดีๆ ที่เสริมสร้างและเหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน ก็คือคำพูดที่ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ 우리가요, 다른 사람의 단점, 잘못하는 것을 계속 찾아내 가지고 그것을 계속 지적하면은요, 그 사람은 오히려 그 단점이 커져서 장점이 죽어버리게 되는 겁니다. เมื่อเรานะคะคอยแต่หาข้อบกพร่องของคนอื่น ชี้ข้อบกพร่องของกันและกัน ข้อบกพร่องนั้นจะยิ่งเด่นชัดขึ้น ส่วนข้อดีก็จะค่อยๆถูกกลบหายไปค่ะ 그런데 비록 부족하더라도요, 그 안에서 하나님이 함께 하시잖아요. 그 하나님의 함께 하시는 하나님의 손길을 찾아내서 칭찬해 주면은요, 그 형제 자매님들은 다시 힘을 내서 앞으로 나아가게 됩니다. 믿음의 경주를 더 힘있게 달려가게 되는 거죠. แต่ถึงแม้เราจะเห็นความบกพร่องของกันและกันนะคะ แต่ให้เรามองหาพระหัตถ์ของพระเจ้าที่กำลังทรงทำงานอยู่ในคนคนนั้น และกล่าวคำชื่นชมออกมา พี่น้องคนนั้นก็จะกลับมามีกำลังใจอีกครั้ง และสามารถดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อไปจนถึงที่สุดได้ค่ะ 우리 주의해야 될 게 있다고 했죠? 이 칭찬할 때 원래 가지고 있는 것을 칭찬하는 것이 아닙니다. มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังให้มากก็คือวิธีการชมค่ะ ไม่ใช่ชมแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่เขามีมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ 너는 눈이 크구나. เธอตาโตมาก 제가 못 들어본 말이죠. เป็นคำชมที่อาจารย์ไม่เคยได้รับค่ะ 너는 키가 크구나. เธอตัวสูงมาก 너는 IQ가 높구나. เธอ IQ สูงมาก 너는 머리가 좋구나. เธอหัวดีมากเลย 이런 외형적인 칭찬은요, 이 노력해서 얻은 게 아니잖아요. คำชมที่เน้นรูปลักษณ์ภายนอกอะค่ะ มันเป็นเงื่อนไขที่ติดตัวมาแต่โดยกำเนิดใช่ไหมคะ 이 타고 태어난 것, 그런 원래부터 있는 것에 대한 칭찬은요, 오히려 독이 될 수 있습니다. คำชมที่ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดจากความพยายามของคนคนนั้น อาจกลับกลายเป็นโทษมากกว่าคุณได้ค่ะ 너는 참 예쁘구나. 이 외모만 칭찬받으면 나중에 나이가 들면 누구나 그 아름다움은 사라지게 되잖아요. ถ้าเราชมแต่ว่าเขาสวยมาก รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยค่ะ เมื่อแก่ชราไป มันก็จะเหี่ยวย่นไม่ได้สวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ 그때가 되면은요, 이 마음이 슬퍼지는 겁니다. เมื่อถึงตอนนั้นจิตใจของเราก็จะเศร้าโศกค่ะ 넌 참 똑똑하구나 했는데 어려운 문제를 만나면 금방 포기해버리게 만드는 거예요. เราชมคนอื่นว่าเธอฉลาดมาก แต่พอเมื่อเขาเจอกับปัญหาที่ยากมากๆแล้วเขาแก้ไขไม่ได้ เขาก็จะรู้สึกท้อแท้แล้วก็ยอมแพ้ค่ะ 결과가 조금 부족하더라도요, 야, 너 정말 잘했다. 정말 끝까지 노력했구나. 포기하지 않았구나. 그 모습이 정말 귀한 거야. 이렇게 그 과정을, 그 성실함을 칭찬해 주는 게 필요한 겁니다. ก็คือการที่เราให้กำลังใจในกระบวนการที่เขาพยายามมานะคะ อย่างเช่น เราชมว่าเธอพยายามจนถึงที่สุดแล้วจริงๆท่าทีที่ไม่ยอมแพ้และตั้งใจของเธอมีคุณค่ามาก มันก็เป็นคำชมที่จริงใจกว่าค่ะ 하나님의 때를 기다리고 하나님의 일을 묵묵히 해나가는 그 모습이 하나님 앞에서 너무 귀한 모습입니다. 사실 그렇죠. คำชมที่ว่าการที่เธอรอคอยพระเจ้าอย่างเงียบๆก็เป็นลักษณะที่เป็นความจริงใช่ไหมคะ 그래서요, 이 조금만 더 하나님의 말씀을 따라 기다리면, 하나님의 말씀을 따라 나아가면 하나님께서 해주실 거야. 이렇게 그것을 기다리는 사람이 되는 겁니다. คือการที่เราบอกเขาว่าให้รออีกนิดหน่อยเดี๋ยวพระเจ้าก็จะทรงนำให้เจอกับทางที่ดีเองค่ะ 여러분, 하나님은요, 우리의 타고난 외모나 능력만
그 능력을 보시는 분이 아니라 우리의 중심을 보시고 우리의 성실함 그 과정을 보시는 분이시잖아요. พระเจ้านะคะไม่ได้ทรงมองที่รูปลักษณ์ภายนอกหรือความสามารถที่ติดตัวมาโดยกำเนิดแต่ทรงมองที่ใจและกระบวนการแห่งความซื่อสัตย์ภาคเพียรของเราค่ะ 여러분 문제 하나 내겠습니다. เดี๋ยวจะขอถามคำถามนะคะ 말씀 잘 들으셨나? ว่าตั้งใจฟังพระนากันหรือเปล่า 이 맛있는 음식을 먹고 싶으면 어떻게 해야 돼요? ถ้าเราอยากกินอาหารที่อร่อยเราต้องทำยังไงคะ 왜 음식이 이거밖에 안 돼요? 이렇게 정말- 하면 안 되죠? เราจะพูดว่าทำไมทำอาหารรสชาติได้เท่านี้เอง 칭찬을 해야 되는 겁니다. ถึงแม้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราก็ต้องชื่นชมค่ะ 나를 위해서 긴 시간 이렇게 맛있는 음식을 준비해줘서 고맙다고 칭찬해야 되는 거예요. ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์เตรียมอาหารให้ 여러분 좋은 남편을 만나려면 어떻게 해야 됩니까? ถ้าอยากได้สามีที่ดีต้องทำยังไงคะ 칭찬을 해야 됩니다. ต้องชื่นชมเขาค่ะ 좋은 이 자녀들을 만나려면 어떻게 해야 돼요? ถ้าอยากมีลูกที่มีนิสัยดีขึ้นต้องทำยังไงคะ 칭찬을 해야 돼요. ต้องชมเขาค่ะ 여러분 좋은 말씀을 듣고 싶으면 어떻게 해야 됩니까? ถ้าอยากฟังพระวจนะที่ดีๆค่ะ ต้องทำยังไงคะ 이 칭찬을 해야 되죠. ต้องชื่นชม 이 칭찬은요, 이 고래만 춤추게 만드는 게 아닙니다. คำชมนะคะไม่ได้ทำให้แค่ปลาวานเต้นรำได้เท่านั้นค่ะ 이 칭찬은 형제 자매님들에게 힘을 내게 해주고 더 하나님의 뜻을 향해서 나아갈 수 있도록 도와주는 거예요. แต่คำชมยังช่วยพยุงผู้เชื่อที่ท้อใจให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และทำให้เดินบนเส้นทางสู่สวรรค์ต่อไปได้ค่ะ 여러분, 이 남편에게, 아내에게, 그리고 자녀에게, 그리고 형제 자매님들에게요, 이 칭찬이라는 도가니를 선물해 주시면 좋겠습니다. ก็อยากให้ทุกคนนะคะลองมอบคำชมให้กับสามีภรรยาลูกๆของพี่น้องทุกคน เพราะว่าคำชมจะช่วยหล่อหลอมพวกเขาให้เติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ 그러면 그 안에서요, 이 정금 같은 하나님의 사람이 태어날 거예요. คำชมนะคะจะช่วยหล่อหลอมพวกเขาให้เติบโตเป็นคนของพระเจ้าที่งดงามมากขึ้นค่ะ 그리고 자, 세 번째는요, 감사의 말입니다. คำพูดที่3นะคะคือคำพูดแห่งการขอบคุณค่ะ 자, 에베소서 5장 4절입니다. เอเฟซัสบทที่5ข้อที่4ค่ะ 에베소서 5장 4절입니다. เอเฟซัสบทที่5ข้อที่4ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดใจแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ และการพูดลามก การพูดเล่นไม่เป็นเรื่อง หรือการพูดหยาบโลน ก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม แต่จงขอบพระคุณดีกว่า 누추함과 어리석은 말이나 희롱의 말이 마땅치 아니하니 돌이켜 감사하는 말을 하라. 우리는 흔히 좋은 상황이 되면 나한테 좋은 상황이 되면 감사합니다라고 말합니다. เรามักจะพูดว่าขอบคุณนะคะ เมื่อทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ 그런데 성경은 언제 감사하라고 했어요? แต่พระคัมภีร์สอนเราว่าให้เราขอบคุณอย่างไรคะ 범사에 감사하라라고 말씀하십니다. จงขอบคุณในทุกกรณีค่ะ 이것이 가능한 이유는 무엇입니까? ทำยังไงเราถึงจะขอบคุณในทุกกรณีได้คะ 나에게 좋은 일뿐 아니라 내가 처한 그 어떤 상황에서도요, 그 환경 속에서도요, 하나님께서 함께 하시는 하나님이 뜻하고 계시는 선한 계획이 있음을 믿기 때문입니다. เพราะเราเชื่อว่าทุกสถานการณ์และสภาพแวดล้อมที่เราเผชิญล้วนมีแผนการอันดีของพระเจ้าซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่แค่ในเหตุการณ์ดีๆเท่านั้นค่ะ 여러분 요셉을 보세요. 그는 억울하게 노예로 팔려갔고 또 모함을 받아서요, 감옥에 갇혔습니다. ทุกคนลองดูที่ชีวิตของโยเซฟนะคะ เขาถูกขายไปเป็นทาสอย่างไม่เป็นธรรมและถูกใส่ร้ายจนต้องถูกขังคุกค่ะ 인간으로 볼 때는 원망과 불평이 터져 나와야지 정상인 겁니다. หากมองในมุมของมนุษย์นะคะ ปกติแล้ว ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คงแต่จะมีการพร่ำบ่นและมีความไม่พอใจหลุดออกมาค่ะ 하지만 요셉은요, 그 자리에서 하나님을 향한 그 믿음을, 그 신뢰를 잃지 않았습니다. แต่โยเซฟนะคะไม่ได้สูญเสียความไว้วางใจในพระเจ้าเลย แม้จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นก็ตามค่ะ 형들에게 뭐라고 했습니까? และพูดกับพี่ชายว่าอะไรคะ 우리 가족을 구원하라고 나를 먼저 보내주신 겁니다. 나를 먼저 이집트에 보내주신 겁니다. 형들에게 그렇게 말했잖아요. โยเซฟบอกกับเหล่าพี่ชายว่าไม่ต้องเสียใจไปที่
มันเป็นแบบนี้ที่พวกพี่ขายฉันมา ก็เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว 원망 대신 그 주어진 자리에 이 성실함과 감사함으로 임했을 때요. 하나님께서는 그를 가장 높이셔서 이 애굽에서 이 총리를 삼으셨잖아요. เมื่อโยเซฟนะคะเลือกตอบสนองด้วยความซื่อสัตย์และการขอบคุณ แทนการบ่นกล่าวโทษในสถานการณ์ที่ได้พบเจอนั้น พระเจ้าก็ทรงนำเขาไปสู่ตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุดก็คือผู้ปกครองแผ่นดินค่ะ 여러분 감사의 말은요. 하나님께서 내 삶의 주인이심을 고백하는 말인 거예요. การขอบคุณนะคะคือการประกาศอย่างชัดเจนที่สุดว่า พระผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราไม่ใช่ตัวเราเองแต่คือพระเจ้าค่ะ 좋은 일이 생겨도 하나님께서 나를 위해서 주신 거다. 감사할 수 있잖아요. ถึงแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ยากลำบาก แต่เราก็สามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้าจะทรงนำไปในทางที่ดีที่สุดค่ะ 이 어려운 일이 생겼을 때도 하나님이 이 일을 통해서 나에게 좋은 것을 주시려고 한다. 이 감사할 수 있잖아요. เมื่อเราเจอสถานการณ์ยากลำบากนะคะ เราก็สามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงมอบสิ่งดีๆให้ในภายหลังค่ะ 그래서 감사는 하나님이 내 인생의 주인이시며 하나님이 내 인생의 주관자라는 것을 고백하는 가장 확실한 표현이 되는 거예요. การขอบคุณนะคะคือการประกาศอย่างชัดเจนที่สุดว่า ผู้เป็นเจ้าของชีวิตของฉันไม่ใช่ตัวฉันเองแต่คือพระเจ้าค่ะ 우리 출애굽기 16장 8절 말씀입니다. อพยพบทที่ 16 ข้อที่ 8 ค่ะ 모세가 또 가로되 여호와께서 저녁에는 너희에게 고기를 주어 먹이시고 아침에는 떡으로 배불리시리니 이는 여호와께서 자기를 향하여 너희의 원망하는 그 말을 들으셨음이니라. 우리가 누구냐? 너희의 원망은 우리를 향하여 함이 아니요 여호와를 향하여 함이로다. โมเสสกล่าวว่าในเวลาเย็นพระยาเวห์จะประทานเนื้อให้พวกท่านรับประทาน และในเวลาเช้าจะประทานอาหารให้รับประทานจนอิ่ม เพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินคำบ่นของท่านต่อพระองค์ เราทั้งสองนี้เป็นใครเล่า พวกท่านไม่ได้บ่นต่อว่าเรา แต่ได้บ่นต่อว่าพระยาเวห์ 이 이스라엘 백성들이요 광야에서 왜 엎드러졌습니까? ทุกคนคะทำไมชนชาติอิสราเอลถึงล้มเหลวในถิ่นทุรกันดารคะ 그들이 광야에서 했던 원망은 그들의 지도자 모세를 향해서 했던 것이 아니에요. เพราะว่าคำบ่นต่อว่าของพวกเขานะคะไม่ได้เป็นการบ่นต่อโมเสสค่ะ 결국은 하나님 여호와를 향하여 한 것이다라고 말씀하십니다. แต่เป็นการบ่นต่อพระเจ้าโดยตรงตามที่ตรัสไว้ว่า พวกท่านไม่ได้บ่นต่อว่าเรา แต่ได้บ่นต่อว่าพระยาเวห์ค่ะ 원망은요 하나님이 현재 주신 하나님이 현재 허락하신 현재의 은혜를 부정하는 거잖아요. การบ่นนะคะคือการปฏิเสธพระคุณที่พระเจ้าทรงประทานให้เราในเวลาปัจจุบันค่ะ 하지만 감사는 지금 우리와 함께 하시는 하나님, 지금 우리에게 주시는 하나님의 은혜를 끝까지 신뢰하는 힘을 주는 겁니다. ในทางตรงกันข้ามนะคะการขอบคุณคือพลังที่ยึดเราไว้ในพระคุณของพระเจ้าจนถึงที่สุดค่ะ 여러분, 우리가 하나님이 나의 삶의 주인이라는 것을 인정하는 것은요. 원망, 그 원망을 제거하고 감사의 말로 채우는 것입니다. ถ้าหากเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราจริงๆนะคะ เราจะต้องเลิกพ่นคำบ่นออกจากปากของเรา และขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเท่านั้นค่ะ 원망은 마귀가 틈타는 통로고요. 우리 영혼을 메마르게 합니다. การบ่นเป็นช่องทางที่มารเข้ามาแทรกและทำให้จิตวิญญาณของเราหมดกำลังใจค่ะ 그런데 감사는요. 이 폭풍 속에서도 배가 인생의 배가 뒤집히지 않도록 탁 잡아주는 붙들어주는 닷과 같은 거예요. แต่การขอบคุณก็เหมือนสมอเรือที่ยึดชีวิตของเราไว้ ไม่ให้พลิกคว่ำแม้ต้องเผชิญพายุรุนแรงเพียงใดก็ตามค่ะ 우리 좀 전에 읽었던 말씀인데요. 데살로니가전서 5장 18절 말씀을 같이 읽겠습니다. เรามาอ่าน1เทสาโลนิกาบทที่5ข้อที่18ด้วยกันค่ะ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ 감사가 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이라고 명시되어 있습니다. พระคัมภีร์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการขอบคุณเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ค่ะ 이 감사하는 것 하나님의 뜻이죠.
การขอบคุณเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 우리가 감사의 말을 할 때요, 우리 마음이 그 하나님의 은혜, 지금 이 어려움도 이 좋은 일도 하나님의 은혜구나. 그 은혜의 삶으로요, 우리의 삶을 이끄시는 거예요. เมื่อเรากล่าวขอบคุณในทุกสถานการณ์นะคะ ใจของเราก็จะตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า อย่างเช่นเมื่อเราเจอสถานการณ์ยากลำบากเราก็จะคิดว่านี่คือพระคุณของพระเจ้า และพระคุณนั้นจะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่บริสุทธิ์ค่ะ 여러분 우리도요, 이 세상을 살아가다 보면 우리가 잘못하지도 않았는데 그 이해할 수 없는 그런 어려움들을 맞이하게도 되죠. เมื่อเราใช้ชีวิตไปอะค่ะบางครั้งความทุกข์ก็เข้ามาหาเรานะคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดอะไรเลยค่ะ 그런데 그 길은 하나님이 주시는 은혜고 또 하나님이 주시는 좋은 것으로 가는 통로잖아요. แต่นั่นนะคะเป็นเส้นทางแห่งพระคุณของพระเจ้าค่ะ 우리가 그때 하나님 감사합니다 할 때요, 우리 마음은 하나님을 신뢰하기 때문에 평안하게 되는 거예요. แม้จะเจอสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ก็อยากให้เรานะคะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ถ้อยคำแห่งการขอบคุณนั้นเองนะคะ จะนำสันติสุขมาสู่จิตใจของเราเพราะเราไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ 그리고 이제 그리스도인의 말, 네 번째 말은 존중의 말입니다. และคำพูดสุดท้ายนะคะก็คือคำพูดที่ให้เกียรติค่ะ 우리 그리스도인들이요, 서로를 어떻게 부르고 어떤 어투로 대하느냐, 이것이 중요한 것입니다. พวกเราคริสเตียนนะคะ การที่เราเรียกกันอย่างไรและใช้ถ้อยคำแบบไหนต่อกัน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องมารยาทเท่านั้น แต่เป็นตัวชี้วัดว่าเราอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้ามากน้อยเพียงใดค่ะ 우리가 어떻게 말을 하고 서로 대하느냐가 내가 하나님께 어떻게 순종하고 있는지, 하나님을 어떻게 따라 살아가고 있는지 그 모습이 나타나는 거기도 합니다. ก็คือการที่เราใช้คำพูดแบบไหนนะคะ มันจะสื่อให้เห็นว่าเราเชื่อฟังพระเจ้ามากแค่ไหนและใช้ชีวิตสมกับการเป็นคริสเตียนอยู่หรือเปล่าค่ะ 여러분 우리가 만나는 형제 자매님들이 누구예요? ทุกคนคะพี่น้องในความเชื่อที่เราพบเจอเนี่ยค่ะ พวกเขาคือใครคะ 우리가 만나는 형제 자매님들은요, 하나님의 형상을 닮은 너무나 귀한 존재들, 고귀한 존재들이잖아요. พี่น้องในความเชื่อนะคะ พวกเขาคือผู้ที่มีคุณค่าที่พระเจ้าทรงปั้นขึ้นมาตามพระฉายาของพระองค์ค่ะ 예수님의 피값으로 사신 왕 같은 제사장들이잖아요. และก็เป็นดั่งปุโรหิตหลวงที่พระเยซูทรงซื้อเราไว้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ค่ะ 여러분 예수님은 이 우주보다도 더 귀하신 분이잖아요. ทุกคนคะพระเยซูเป็นผู้ที่สำคัญยิ่งกว่าโลกทั้งใบนี้อีกค่ะ 그런데 그 예수님이 죽어주신 분이에요. 피 흘려주신 분이에요. 이 우주보다 더 귀한 분이잖아요. พระเจ้าพระเยซูนะคะเป็นผู้ที่สำคัญมากกว่าจักรวาลทั้งใบนี้ แต่พระองค์นะคะก็ยอมมาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 하나님의 자녀잖아요. และพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าใช่ไหมคะ 여러분 태국에는 왕이 있습니다. ทุกคนคะที่ประเทศไทยมีกษัตริย์ค่ะ 왕의 자녀를 만나본 적 있어요? ทุกคนเคยเจอลูกของกษัตริย์ไหมคะ 여러분 왕의 자녀가 나보다 나이가 어리다고 무시하고 말을 함부로 하나요? คือถึงแม้ว่าลูกของกษัตริย์อะค่ะจะมีอายุน้อยกว่าเรา แต่เราได้ไปพูดจาดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเขาไหมคะ 왕의 자녀가 나보다 경험이 부족하다고 함부로 대하거나 말을 이렇게 낮춰서 반말을 하나요? เพียงเพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าเรา หรือมีประสบการณ์น้อยกว่าเรา เราสามารถที่จะไปพูดไม่ให้เกียรติ แล้วก็พูดแบบเป็นกันเองกับเขาได้ไหมคะ 그렇게 하지 않잖아요. เราไม่ได้ทำแบบนั้นใช่ไหมคะ 근데 우리 형제 자매님들은요, 왕의 자녀, 눈에 보이는 왕의 자녀가 아니라 진짜 이 우주의 참 왕, 참되신 왕이신 하나님의 자녀들이잖아요. แต่พี่น้องเราทุกคนนะคะไม่ได้เป็นลูกของกษัตริย์ที่เราเห็นได้ด้วยตาใช่ไหมคะ แต่เป็นบุตรของกษัตริย์ที่แท้จริงของโลกใบนี้ก็คือพระเจ้าค่ะ 우리가 지체들 형제 자매들을요 함부로 대하고 말을 낮추는 것은 사실은 그분 그 형제 자매 안에 있는 하나님을 가볍게 여기는 것과 같은 것이다라고 말할 수 있습니다. การที่เราปฏิบัติต่อพี่น้องอย่างไม่ให้เกียรติหรือใช้คำพูดดูหมิ่นดูแคลนแท้จริงแล้วก็เหมือนกับการที่เราไม่ให้เกียรติพระเจ้าที่สถิตอยู่ในตัวเขาค่ะ 우리 형제 자매님들 간의 이 존경의 언어는요 그 상대방 그냥 상대방뿐 아니라
그를 지으신 하나님, 그를 구원하신 하나님을 경외하는 그 마음의 표현인 거예요. คำพูดที่เต็มไปด้วยการให้เกียรติกันนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงการให้เกียรติแค่บุคคลคนนั้นเท่านั้น แต่เป็นการแสดงถึงความยำเกรงต่อพระเจ้า ผู้ทรงสร้างเขามาด้วยค่ะ 고린도전서 13장 4절 5절 말씀입니다. 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4 ถึง 5 ค่ะ 사랑은 무례히 행치 않습니다. ความรักนั้นไม่หยาบคาย 자, 따라합니다. ทวนพูดตามนะคะ 사랑은 무례히 행치 아니하며 ความรักนั้นไม่หยาบคาย 우리가 참으로 하나님을 사랑하고 형제 자매들을 사랑한다면 무례히 행해서는 안 됩니다. ถ้าเรารักพี่น้องที่เขารักพระเจ้าจริงๆอะค่ะ เราจะไม่หยาบคายต่อกันค่ะ 우리가 친한 것은 좋은데요. 우리가 친하다는 이유 때문에 혹시 무례하게 행하는 것은 조심해야 되는 거예요. การที่เราสนิทกันมันดีก็จริงค่ะ แต่ถ้ายิ่งสนิทแล้วยิ่งไม่เคารพกันไม่ให้เกียรติกันก็ต้องระวังนะคะ 우리 교회에서 형제님, 자매님 이렇게 서로 부르잖아요. ในคริสตจักรเรานะคะ เราจะเรียกกันและกันว่าพี่น้องชายพี่น้องหญิงค่ะ 이 형제 자매라는 말은요. 이 세상 그 어떤 호칭보다도요. 아름다운 이름입니다. คำว่าพี่น้องนะคะที่เราเรียกกันในคริสตจักรนะคะเป็นคำที่งดงามยิ่งกว่าคำเรียกใดๆในโลกนี้ค่ะ 우리가 형제님, 자매님 이렇게 부르는 이 짧은 호칭 안에는요. 하나님을 우리 아버지로 둔 같은 가족이다. 우린 천국 가족이다. 이런 뜻이 들어 있잖아요. คำเรียกสั้นๆว่าพี่น้องชายพี่น้องหญิงเนี่ยค่ะมีคำประกาศที่งดงามซ่อนอยู่ว่าเราได้มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นพระบิดาเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวสวรรค์ค่ะ 이 세상에서는요. 나이가 조금 더 많거나 위치가 조금 더 높으면 야, 어이 이렇게 부르잖아요. คนที่เขามีตำแหน่งสูงกว่าเราอายุเยอะกว่าเราอะค่ะเขาอาจจะเรียกกับเราว่าเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ 하지만 교회 안에서는요. 어이, 야 혹은 나이가 어리다고 해서 함부로 말을 낮추어서 하는 것은요. 이 옳은 모습이 아니고 성경적이지 않습니다. เพราะเหตุนี้นะคะในคริสตจักรการเรียกกันว่าเฮ้ยเอ้ยหรือพูดจาไม่สุภาพเพียงเพราะอีกฝ่ายอายุน้อยกว่า เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าไม่สอดคล้องกับหลักพระคัมภีร์ค่ะ 이 말을 놓기 시작하면은요. 이 마음도 같이 놓이는 거예요. เมื่อเริ่มพูดจาไม่สุภาพนะคะ ใจก็จะไม่ระมัดระวังสุดท้ายก็กลายเป็นการไม่ให้เกียรติกันได้ง่ายค่ะ 마음도 놓게 되면요. 무례하게 대하게 됩니다. ความหยาบคายนะคะ จะทำให้เราไม่ให้เกียรติกันค่ะ 무례함은 다툼을 낳거나 혹은 마음을 아프게 만들어요. ความหยาบคายนะคะจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งและทำให้จิตใจเกิดความเจ็บปวดได้ค่ะ 어떤 분들은 그런 모습 때문에 교회 나가고 싶지 않다 이렇게 실족하게 만드는 그런 모습이 될 수도 있습니다. เมื่อเกิดการทะเลาะกันนะคะก็จะทำให้ผู้เชื่อสะดุดล้มในชีวิตความเชื่ออย่างเช่นไม่อยากมาโบสถ์ค่ะ 그래서 우리 형제 자매들은요, 이 서로가 믿음의 길을 이탈하지 않고 끝까지 함께 갈 수 있도록 서로 붙들어줘야 될 책임이 우리에겐 있잖아요. พวกเรานะคะมีความรับผิดชอบที่จะช่วยประคับประคองกันและกันไม่ให้หลุดออกจากเส้นทางแห่งความเชื่อค่ะ 그래서 우리가 존경의 언어를 서로 사용할 때요, 우리를 서로 지켜주는 그런 울타리가 되는 거예요. เมื่อเราใช้คำพูดที่ให้เกียรติกันความเคารพก็จะเกิดขึ้นระหว่างกัน และความรักก็จะกลายเป็นเกราะที่ช่วยปกป้องกันและกันค่ะ 로마서 12장 10절입니다. โรมบทที่12ข้อที่10ค่ะ 로마서 12장 10절 같이 읽겠습니다. โรมบทที่12ข้อที่10เรามาอ่านด้วยกันนะคะ จงรักกันฉันพี่น้องจงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน 형제를 사랑하여 서로 우애하고 존경하기를 서로 먼저 하며 จงรักกันและกันฉันพี่น้องจงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน 존경하기를 어떻게 하라고요? ให้การให้เกียรติกันและกันต้องทำอะไรคะ 먼저 하라고요. เราต้องขวนขวายทำก่อนค่ะ 이렇게 내가 먼저 상대를 높여 줄 때요.
내 안에 있는 교만이 꺾여지게 되는 겁니다. เมื่อเรายกย่องและให้เกียรติผู้อื่นก่อน ความหยิ่งยโสในใจของเราก็จะถูกทำลายลงค่ะ 그 교만이 꺾여야 하나님의 은혜가 머물게 되는 거예요. และเมื่อความหยิ่งยโสถูกทำลายพระคุณของพระเจ้าจึงจะสถิตอยู่กับเราได้ค่ะ 이 서로 존경하는 그런 언어가 가득한 모임에는요, 사단이 틈타기가 어려운 겁니다. การอยู่ร่วมกันที่เต็มไปด้วยถ้อยคำแห่งความเคารพและให้เกียรติกันนะคะ จะทำให้ซาตานหรือว่ามารนะคะแทรกเข้ามาได้ยากค่ะ 그래서요, 내가 참으로 신앙이 교회 가운데서 잘하고 있다면, 그것은 나보다 신앙의 연수가 짧은 사람에게도, 나보다 나이가 어린 사람에게도 존중할 수 있는 존중의 말을 쓰는 것이 나타나는 거예요. ก็คือถ้าเราคิดว่าความเชื่อของเรานะคะกำลังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ แม้ว่าคนอื่นจะอายุน้อยกว่าเรา และเพิ่งเชื่อพระเจ้าได้ไม่นานนะคะ ยังไงเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยความเคารพค่ะ 여러분, 우리는요, 이 말이 얼마나 이 중요하고 힘이 있는지, 능력이 있는지 함께 배웠습니다. เราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่าคำพูดของเราเนี่ยค่ะมันมีพละกำลังมากแค่ไหนนะคะ 하나님께서는 이 말로 천지 만물을 창조하셨고, 예수님께서도 이 말로 이 병든 자를 고치시고 죽은 자를 살리셨죠. ด้วยคำพูดหรือพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยค่ะพระเจ้านะคะทำให้สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็พระเยซูนะคะก็ทรงใช้คำพูดของพระองค์เนี่ยค่ะช่วยให้คนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ฟื้นคนให้ขึ้นจากความตายค่ะ 그리고 이 말은요, 이 어떻게 하냐에 따라서 상대방을 죽이는 칼이 되기도 하고, 이 말은 다른 사람을 이 고치는 좋은 양약이 되기도 하는 겁니다. คำพูดของเรานะคะสามารถที่จะเป็นมีดดาบไปทิ่มแทงคนอื่นได้ และก็เป็นได้ทั้งยารักษาให้กับเขาได้เช่นกันค่ะ 여러분, 우리 그리스도인들이 마땅히 써야 되는 네 가지 말 무슨 말이었습니까? ทุกคนคะคำพูดของคริสเตียนนะคะที่จะต้องใช้อย่างถูกต้องมีอะไรบ้างคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 믿음의 말, คำพูดแห่งความเชื่อ 칭찬의 말, คำพูดแห่งการชื่นชม 감사의 말, คำพูดแห่งการขอบคุณ 존중의 말. คำพูดที่ให้เกียรติ 그런데요, 우리가 이것을 알고 있지만 우리의 힘만 가지고는요, 이 언어 생활이 가능한 것은 아니에요. ถึงแม้ว่าเราจะรู้แล้วนะคะว่าเราจะต้องพูดแบบนี้ แต่ด้วยความตั้งใจและความพยายามของเราเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถทำให้เราพูดออกมาได้ทั้งหมดค่ะ 야고보서 3장 8절입니다. ยากอบบทที่3ข้อที่8ค่ะ 혀는 능히 길들일 사람이 없나니 하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าแต่ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำให้เชื่องได้ 그리고 이 혀는 쉬지 아니하는 악이요 죽이는 독이 가득하다 되어 있죠. และยังมีบอกอีกว่า ลิ้นเป็นสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ไม่สุขและเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตายค่ะ 혀는 능히 길들일 사람이 있다고요, 없다고요? บอกไว้ว่ามีมนุษย์คนไหนที่สามารถทำให้ลิ้นเชื่องได้ไหมคะ 아니다. 우리의 힘만으로는 어려운 겁니다. ด้วยกำลังของเราเองนะคะมันยากค่ะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 맞습니다. 그래서요, 우리 입술에 파수꾼을 하나님이 세워 주셔야 되고 성령이 도와주셔야 되는 거예요. ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนเราก็ควบคุมคำพูดของตัวเองได้ไม่หมด มีเพียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่ช่วยดูแลและควบคุมคำพูดของเราได้ค่ะ 그렇기 때문에요, 우리는 우리의 이 말을 위해서 기도해야 되는 겁니다. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องอธิษฐานเผื่อการใช้คำพูดของเราค่ะ 하나님 내 입술에 주인이 되어 주시옵소서 기도해야 되는 거예요. เราต้องอธิษฐานว่าพระเจ้าโปรดทรงเป็นเจ้าของริมฝีปากของข้าพระองค์ด้วยเถิด 우리의 말이 양약이 되도록, 참으로 우리의 입에서 나오는 말이 믿음의 말이 되도록 우리 기도가 날마다 이 기도의 제목이 되었으면 좋겠습니다. อยากให้เรานะคะอธิษฐานประจำวันของเราเลยค่ะว่าขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีแต่คำพูดแห่งความเชื่อคำพูดที่เป็นยารักษาให้กับผู้อื่นค่ะ 오늘 마지막 말씀입니다. นี่เป็นพระวจนะสุดท้ายของวันนี้ค่ะ 잠언 20장 15절입니다. สุภาษิตบทที่20ข้อที่15ค่ะ 잠언 20장 15절
สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 15 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ มีทองคำและมีทับทิมมากมาย แต่ปากที่มีความรู้ก็เป็นของล้ำค่ายิ่ง 세상에 금도 있고 진주도 많거니와 지혜로운 입술이 더욱 귀한 보배니라. 이 세상 사람들은요 금과 진주를 쌓으려고 벌려고 아주 혈안이 되어 있습니다. คนในโลกนะคะ ต่างมุ่งมั่นสะสมทองคำและทับทิมค่ะ 여러분 그런데 금도 있고 진주도 있지만 더 귀한 보배가 있습니다. ทุกคนคะมันมีทองคำมันมีทับทิมก็จริงค่ะ แต่มันมีสิ่งที่สำคัญและล้ำค่ายิ่งกว่านั้นค่ะ 뭐예요? คืออะไรคะ 지혜로운 입술입니다. ปากที่มีความรู้ค่ะ 여러분 이 더욱 이 지혜로운 입술이 귀한 보배인 거예요. 하나님이 귀하게 보시는 겁니다. คนที่มีริมฝีปากที่เปี่ยมด้วยปัญญานะคะ คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดค่ะ 이 말을 잘하면 여러 가지 유익도 있지만 더 귀한 것은요. 우리가 이 말로 죽은 영혼이 구원받도록 도울 수 있잖아요. คือการพูดเก่งเนี่ยค่ะมันก็ทำให้มีผลลัพธ์ดีๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าคำพูดที่ดีที่สุดนะคะ คือการพูดช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณค่ะ 우리의 입술이 누군가를 살리는 생명의 샘 복음을 전할 수 있습니다. ริมฝีปากของเรานะคะ สามารถที่จะเป็นบ่อน้ำแห่งชีวิตให้กับผู้อื่นได้ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 그래서요 우리가 그 믿음의 말, 칭찬과 감사와 이 존경의 말을 할 때요 그 말을 듣는 사람뿐 아니라 또 그 말을 가장 먼저 듣는 건 나 스스로잖아요. เมื่อเราพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อคำชมคำขอบคุณและคำที่ให้เกียรติกันถ้อยคำนั้นไม่ได้ส่งผลแค่กับผู้ที่ยินเท่านั้น แต่จะส่งผลกับตัวเราผู้พูดก่อนเป็นคนแรกเสมอค่ะ 자신에게도 가장 먼저 좋은 영향을 미칠 수 있는 겁니다. การพูดดีนะคะ มันก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเองด้วยค่ะ 그래요. 오늘 여기까지 말씀드리겠습니다. พระเจ้าในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 저희를 구원하여 주시고 늘 우리와 함께 하여 주심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ 참으로 우리의 삶 가운데 믿음의 말, 칭찬의 말, 감사의 말, 존중의 말을 할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีคำพูดแห่งความเชื่อคำพูดแห่งการขอบคุณคำพูดแห่งการชื่นชม และคำพูดที่ให้เกียรติกันได้ด้วยเถิด 특별히 우리 입을 통해서 생명의 말 거듭나지 못한 자들에게 하나님의 사랑을 전하는 입술이 되도록 도와주시옵소서. และขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีริมฝีปากที่จะประกาศความรักและข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้กับผู้อื่นได้ด้วยเถิด 오늘 하루도 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลาขอฝากวันนี้ไว้กับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘.